สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเล็กจะมาแนะนำไม่ว่าแนะนำดีกว่าค่ะมาเล่านะคะวิธีการทำ preserve flower นะคะดอกไม้ผ่านกรรมวิธีค่ะโดยที่เล็กคิดสูตรนะคะลองทำดูในหลายๆครั้งในช่วงปีที่แล้วนะคะเริ่มตั้งแต่ประมาณต้นปีนะคะไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บปรับนะคะสารดูว่าทำยังไงแล้วจะได้คิดว่าได้ผลออกมาดีที่สุดนะคะซึ่งถามว่าตัวที่เล็กได้เนี่ยถือว่าดีที่สุดหรือยังสำหรับเล็กๆค่อนข้างพอใจแต่เล็กเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีการพัฒนาแล้วก็มีเวลาที่จะทำต่อเนี่ยก็จะทำได้ดีกว่านี้อีกแน่นอนนะคะแต่เล็กคิดว่าเผื่อไว้ว่าให้ทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้สามารถนำไปต่อยอดเป็นประโยชน์หรือแม้ว่าทำได้แค่นี้นะคะก็สามารถที่จะนำนะคะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะคะเอาไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ก็ได้อย่างเช่นเอาไปทับกระดาษนะคะอย่างดอกนี้9 เดือนนะคะเล็กเคยโพสต์ในเพจแล้วนะคะอายุ9 เดือนแล้วค่ะตั้งแต่ที่ทำมาเมื่อประมาณสิงหาปีที่แล้วนะคะหรืออย่างนี้นะคะจะเห็นว่านี่คือเล็กทำแล้วกันเก็บนะคะตั้งใจทิ้งขว้างคือผลไม่ได้เป็นที่น่าพอใจในช่วงแรกๆเมื่อต้นปีที่แล้วนะคะเมื่อต้นปี62นะคะแต่ถ้าดูดีๆจะสังเกตว่าเขายังอยู่ได้อันนี้คือดอกไม้จริงนะคะเขายังอยู่ได้ไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่สีน้ำตาลนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเราดูแลรักษาเขาดีๆอย่างเงี้ยเราเอาไปทำการ์ดนะคะทับแห้งแล้วก็ทำการ์ดทำเป็นการ์ดตกแต่งได้เนี่ยค่ะอย่างกล้วยไม้อันนี้จะเห็นว่าเห็นไหมคะสีสันยังสดสวยอยู่เลยนะคะพอดีเล็กจัดห้องเล็กก็เอามากองไว้นะคะจะทิ้งก็เสียดายนะคะเนี่ยค่ะจะเห็นว่ายังสวยงามนะคะจะยังดูดีนะคะในหลายๆอันคือเล็กรู้สึกว่าคือเขายังไม่ได้ในที่เล็กคิดว่ายังไม่โอเคนะคะแต่เล็กก็ไม่ทิ้งนะคะอันนี้คือรุ่นแรกๆนะคะดอกไม้จริงทั้งหมดนะคะเขายังคงนะคะดูแล้วยังเหมือนยังไม่เหี่ยวยังไม่เฉานะคะยังมีความนิ่มของกลีบดอกนะคะในหลายๆอันอย่างเช่นหรือแม้แต่อันนี้ค่ะโมกเห็นไหมคะเพียงแต่สีไม่ติดนะคะเล็กลองทำนะคะหลายๆวิธีเปลี่ยนสัดส่วนของน้ำยาเนี่ยจะเห็นว่านี่เกือบปีนะคะน่าจะปีหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เล็กไม่ได้เก็บข้อมูลไว้แต่เนี้ยเล็กเริ่มทำเมื่อประมาณช่วงนี้ค่ะของปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้น่าจะครบปีมีส่วนครบปีแล้วจะเห็นว่ายังมีชีวิตคือเขายังดูนะคะมีชีวิตอยู่นะคะไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่เน่าตายนะคะเล็กก็เลยอยากมาแบ่งปันสูตรหวังว่าถ้ามีนักวิชาการนะคะมีอาจารย์แล้วอยากให้นักเรียนนักศึกษาทำโปรเจกต์ก็จะได้ลองไปต่อยอดดูนะคะว่าสูตรนี้จะพัฒนาต่อได้ไหมหรือนักประดิษฐ์ทำงานเพื่อนๆที่ทำงาน DIY ที่เคยเรียนงาน Herbarium กับเล็กเนี่ยอยากจะทำแล้วก็ทำเป็นของที่ระลึกก็ทำได้นะคะอันนี้อย่างเห็นว่าอันนี้จะยังสวยเลยนี่คือล่าสุดแล้วเลยคิดว่าน้ำยารุ่นนี้นะคะสูตรนี้โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเล็กก็เลยจะมาแบ่งปันสูตรนะคะวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะแน่นอนค่ะมีดอกไม้นะคะดอกไม้พูดถึงดอกไม้เดี๋ยวเล็กบอกก่อนว่าแต่ละดอกแต่ละชนิดเล็กไม่ได้มีเวลาทำเยอะแยะมากมายดอกไม้ที่เราหาได้ง่ายๆก็กุหลาบจะเห็นว่าอย่างที่เล็กให้ดูตะกี้นะคะมันก็จะมีหลายอย่างทุกท่านลองไปทดลองดูกันได้อย่างมีตอนนี้วันนี้เล็กเตรียมกุหลาบไว้นะคะกุหลาบแดงนะคะวัสดุอุปกรณ์ถัดมานะคะก็จะมีพวกนี้ค่ะกระป๋องนะคะไว้แช่น้ำยานะคะตัวถ่วงน้ำหนักคือที่มีถ่วงไว้เพราะว่าเวลาเราแช่ในน้ำยาดอกไม้จะลอยใช่ไหมคะเขาจะต้องจมอยู่ในน้ำยาอันนี้เพื่อนๆสามารถหาวิธีของตัวเองก็ได้ที่จะให้ดอกไม้จมอยู่ในน้ำยาโดยที่ไม่เสียรูปทรงนะคะแล้วก็มีนะคะมีตัวทรายหรือความชื้นนะคะหลักการของวิธีทำ preserve flower คือเขาจะดึงน้ำออกนะคะทีนี้พอดึงน้ำออกปุ๊บและการจะแทนสีใหม่เข้าไปเนี่ยมันจะดึงสีออกมาด้วยนะคะพอดึงสีออกมาแล้วเนี่ยเราจะใส่สีใหม่เข้าไปพร้อมๆกับน้ำยาที่จะช่วยเขาคงสภาพนะคะการเป็นดอกไม้คงเดิมไว้อยู่ได้นะคะด้วยรูปลักษณ์ที่ดีเหมือนเดิมนะคะนี่คือหลักการของการทำ preserve flower นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีสีนะคะสีเป็นสีผสมอาหารนะคะสีผสมอาหารเล็กใช้ได้แต่ตัวนี้พอดีเล็กหาไม่ทันเล็กสีตัวเนี้ยเป็นสีที่เล็กได้มาจากน้ำยาที่ว่าได้มาจากเพื่อนนะคะน้ำยาของจีนเขามีมาให้นะคะเดี๋ยวเล็กจะมาลองใช้ตัวนี้ดูแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเล็กหาเจอเล็กก็จะใช้สีผสมอาหารจริงๆแนะนำเป็นผงไม่แนะนำเป็นน้ำอย่างที่บอกเป็นน้ำก็คือเขามีส่วนผสมของน้ำนะคะการทำประสิทธิภาพมันจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งที่เล็กเจอก็คือว่าถ้าสีผสมอาหารที่ไม่ดีมันละลายไม่หมดในน้ำยามันจะทำให้เกิดการด่างอันเนี้ยมันจะทำให้สี
ไม่สม่ำเสมอได้แต่เล็กก็มองว่ามันก็น่ารักดีนะคะที่เล็กจะเจอมักสีผสมอาหารที่ใช้รุ่นก่อนๆนะคะจะเจอสีฟ้านะคะสีฟ้าสีเหลืองจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะสีแดงจะไม่มีปัญหานะคะสีฟ้าสีเขียวมักจะถ้าตอนนี้ถ้ามีปัญหาก็คือว่าเลือกคุณภาพของสีผสมอาหารซึ่งตรงนี้เล็กไม่ได้มีเวลาที่จะทำทดลองหรือหาสีมาทำต่อเนื่องนะคะเสร็จแล้วมีภาชนะเรียบร้อยเรามาดูสารที่ใช้กันทั้งหมดในการทำน้ำยา Preserve Flower มีดังนี้ค่ะเมทานอลนะคะเมทิลแอลกอฮอล์นะคะเอทานอลนะคะเอทิลแอลกอฮอล์จะ 95% หรือ 99% ก็ได้บังเอิญตัวนี้เล็กได้มาเป็นแอลกอฮอล์จากสุราแปลงทับในช่วงนี้ค่ะช่วงของเรื่องทำเจลแอลกอฮอล์เล็กได้มาตอนก่อนที่กำลังขายนะคะซึ่งเล็กไม่รู้มีผลไหมแต่ด้วยว่าสเปคที่เล็กได้มาอันนี้เป็นแอลกอฮอล์ 99 นะคะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ 99% ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะคะจีซอรีนค่ะไดโพรโพลีนไกลคอนและก็เทอรีน 20 นะคะนี่คือสารทั้งหมดที่จะทำนะคะน้ำยา Preserve Flower ขั้นตอนของการทำนะคะ Preserve Flower นะคะจะแบ่งเป็น2ขั้นตอนค่ะขั้นตอนที่1ก็คืออย่างที่บอกว่าเราจะดึงน้ำออกนะคะแล้วพร้อมๆกับดึงสีนะคะเราก็จะแช่กุหลาบเนี่ยลงในน้ำยาตัวหนึ่งชุดหนึ่งซึ่งคือตัวเดียวเลยค่ะตัวที่ทำหน้าที่ในการดึงน้ำออกนะคะแล้วดึงสีออกคือเมทานอลนะคะตามเท่าที่เล็กอ่านข้อมูลดูอันนี้เล็กบอกก่อนนะคะว่าอันนี้ข้อมูลที่เล็กศึกษาเองอาจจะไม่ใช่ถูกต้องทั้งหมดนะคะแต่เล็กอาจใช้วิธีอ่านศึกษาแล้วลองทำแล้วเล็กคิดว่าเฮ้ยมันได้ผลที่ดีพอสมควรและจากข้อมูลที่เล็กได้อ่านมาเขาบอกว่าตัวนี้ได้ผลดีที่สุดดีกว่าแอลกอฮอล์ดีกว่าเอทิลแอลกอฮอล์ซึ่งเล็กได้เคยลองเอทิลแอลกอฮอล์แล้วค่ะดึงสีออกได้ไม่ดีเท่านะคะมันจะตุ่นๆนะคะไม่สวยนะคะบางที่บอกว่าใช้อะซิโตนก็ได้เล็กก็ลองแล้วอะซิโตนก็ยังไม่ดีเท่าตัวนี้นะคะตัวนี้เล็กลองแล้วใช้เมทิลนะคะแอลกอฮอล์ที่ดีที่สุดให้ระวังนะคะพยายามอย่าดมแล้วก็พยายามอย่าสัมผัสเพราะว่าเขาเป็นแอลกอฮอล์ที่กินไม่ได้แล้วค่อนข้างมีอันตรายนะคะเราก็จะแช่เขาตัวนี้นะคะวิธีการก็คือเอากุหลาบเนี่ยนะคะแช่ด้วยเมทิลแอลกอฮอล์นะคะ24 ชั่วโมงเพื่อให้เขาดึงน้ำนะคะน้ำระเหยออกมาหมดนะคะแล้วสีก็จะหลุดออกมาหมดนะคะวิธีการทำก็จะทำอย่างนี้ค่ะกุหลาบนะคะเราเลือกที่สวยๆนะคะตอนเราไปซื้อพยายามอย่าเลือกที่เป็นสีน้ำตาลเล็กจะตัดให้ยาวนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าอย่างที่บอกเล็กจะใส่ลงไปในที่ถ่วงน้ำหนักของเล็กเคยทำเล็กหาวิธีสุดท้ายวิธีถ่วงน้ำหนักของเล็กก็คือเนี่ยค่ะอะไรก็ได้ที่ให้วางลงไปได้นะคะเล็กตัดแล้วไว้เขาจะได้ตั้งได้นะคะให้พอเสียบแล้วอยู่นะคะให้สุดเลยนะคะทีนี้ถ้าตรงไหนกลีบไหนเนี่ยมันมีสีน้ำตาลหรือมันเริ่มเฉาเราตัดออกได้นะคะตัดแต่งเขาแล้วเลยก็ตัดก้านให้สั้นลงนะคะเดี๋ยวจะตั้งเขานะคะลงไปอันนี้อย่างที่บอกว่าตรงนี้จะทำยังไงก็ได้นะคะให้เล็กดูแล้วเรื่องมาสวยงามนะคะให้เขานะคะจมอยู่ในน้ำยาลิตนะคะจมอยู่ในน้ำยานี้นะคะแล้วก็สะดวกเล็กก็ใช้อย่างนี้นะคะเหลือใบเลี้ยงไว้ตัวใบหรือก้านสีของใบหรือก้านจะออกช้ากว่าตัวอื่นนะคะเขาจะจริงๆตั้งทิ้งไว้หลังจากแช่น้ำยาชุดแรกแล้วเนี่ยเขาจะกลีบดอกเนี่ยจะกลายเป็นสีขาวได้เร็วมากแต่ว่าตัวกลีบเลี้ยงอะค่ะสีเขียวก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ24เราแช่ไว้24 ชั่วโมงนะคะเราจะอยู่ได้นะคะเล็กเคยทำไว้หลายรอบนะคะเล็กก็เลยรู้ว่าทำประมาณนี้มันก็จะอยู่ได้ข้างล่างมันเป็นถ้วยน้ำจิ้มมันจะนิ่มๆเห็นไหมคะแล้วก็จะเอาเมทิลนะคะเทลงไปแช่ให้ทั่วเลยเดี๋ยวนะคะขอเช็คอีกที
มันไอ้นี่ยึดอยู่กับตัวฐานถ้วยพลาสติกมันก็จะไม่ลอยขึ้นนะคะประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะปิดฝาไว้เลยนะคะจนหมดเนาะ24 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอครบกำหนด24 ชั่วโมงนะคะแล้วจะเป็นยังไงค่ะสวัสดีค่ะครบ24 ชั่วโมงแล้วนะคะสังเกตว่าเขาจะนะคะสีออกหมดละนะคะน้ำนะคะน้ำยาในชุดแรกนี้จะออกมาเหลืองนั่นคือสิ่งที่อยู่ข้างในดอกไม้นะคะก็จะหลุดออกมาหมดทีเนี้ยจะย้ายมานะคะเดี๋ยวจะย้ายมาในน้ำยาชุดที่2ซึ่งอันนี้เล็กผสมแล้วนะคะส่วนประกอบก็จะมีเอทานอลนะคะ 95% เนี่ยในสัดส่วน 59.7%นะคะไดโพรพิลีนไกลคอน 30% กีเซอรีน 10% และทวิน 0.3% นะคะรวมกันได้ 100% นะคะเราจะทำปริมาณเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะแช่ดอกไม้นะคะทำพรีเซิร์ฟดอกไม้เนี่ยปริมาณเท่าไหร่อยู่ในภาชนะอะไรก็ดูความเหมาะสมอันนี้เล็กเตรียมที่300 กรัมนะคะเล็กเตรียมแล้วช่างเรียบร้อยเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะคะเวลาถ่ายทำมันจะได้ไม่นานเหลือใส่สีค่ะเดี๋ยวจะใส่สีให้ดูนะคะค่อยๆใส่สีที่บอกค่ะเป็นสีผงผสมอาหารนะคะความเข้มตามชอบนะคะปริมาณตามชอบนะคะแต่เข้มไว้ก่อนนิดนึงก็ดีนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังอย่างที่บอกว่าบางทีแล้วสีนะคะถ้าคุณภาพไม่ดีมันจะตกตะกอนทำให้เวลาเราทำออกมาเนี่ยดอกไม้ที่จะได้สีมันก็จะด่างๆหรือแบบเป็นเหลือกๆไปก็สวยดีนะคะเรียกว่านะคะอันนี้เล็กจะทำให้เข้มนิดหนึ่งนะคะคนเพื่อให้นะคะละลายนะคะผงสีละลายให้หมดนะคะถ้าไม่หมดบางครั้งเนี่ยเล็กก็จะใช้กรองผ้าขาวบางนะคะแล้วก็ไอ้นั่นกรองผ้าขาวบางก่อนไม่เอาเศษมาเพราะบางทีเนี่ยถ้าเศษผงสีอยู่นอนก้นใช่ไหมคะบางทีพอเราตั้งทิ้งไว้เพราะเดี๋ยวเวลาดอกไม้แช่น้ำยาค่ะตั้งทิ้งไว้36 ชั่วโมงเนี่ยมันจะอาจจะค่อยๆละลายนะคะหลอมนะคะละลายแล้วเพราะฉะนั้นสีมันก็เลยทำให้ดอกไม้ด่างได้นะคะอันนี้เล็กไม่ได้นั่นเตรียมไว้นะคะไม่ได้ละลายผงสีเตรียมไว้ก่อนถ้าเราทิ้งไว้นานมันก็อาจจะละลายได้มากขึ้นกว่านี้นะคะอันนี้อาจจะสีฟ้านี่อาจจะมีเหลือผงสีเยอะจะพยายามทำให้ละลายนะคะให้หมดนะคะน่าจะดูเหมือนแตกตัวดีแล้วไหมนะคะจะสังเกตดูเหมือนเข้มแต่เวลานั่นจริงๆแล้วสีเขาจะอ่อนนะคะชุดนี้น่าจะได้นั่นอย่างที่บอกสีตัวนี้เล็กใช้สีผงที่ติดมากับน้ำยาของจีนที่เล็กเคยได้มาทดลองทำนะคะพอดีเล็กหาสีผสมอาหารที่เป็นผงของเล็กไม่เจอไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนก็เลยใช้ตัวนี้นะคะจะดูซิว่าประสิทธิภาพเขาเป็นยังไงนะคะตั้งไว้ทีนี้อันนี้เมื่อเวลาเขาแช่นะคะในน้ำยาชุดแรกคือตัวเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ยครบนะคะ24 ชั่วโมงสิ่งที่ต้องระวังก็คือนะคะเขาจะกรอบนิดนึงเขาจะแข็งเวลาออกมาต้องค่อยๆระวังนะคะด้วยความเบาๆนะคะอย่าให้เขาแห้งนะคะออกจากน้ำยาปุ๊บเสด็จน้ำจะนานมากรีบใส่ในน้ำยาอีกตัวเห็นไหมคะพอเราถ่วงน้ำหนักปุ๊บมันก็จะลงไปได้ทันทีนะคะอย่าให้เขาแห้งนะคะอย่าให้เขาสัมผัสเจออากาศแห้งนานนะคะทันทีที่เราเสด็จน้ำยาตัวแรกออกนะคะไม่เท่าที่เล็กเคยอ่านบทความเขาบอกว่าอย่าทิ้งไว้ให้ถึง1 นาทีนะคะอย่าให้สัมผัสอากาศรีบถ่ายนะคะเห็นไหมคะว่าเนี่ยเขาจะออกมาขาวตัวกลีบเลี้ยงเขาจะกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปด้วยความที่อย่างที่บอกว่าโดนพอมันเป็นสีแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นเล็กใช้ภาชนะเดียวกันเพราะเล็กจะรู้ว่าเราจะวางยังไงให้ตำแหน่งมันเป็นยังไงนะคะให้จมเหมือนกันนะคะต้องค่อยๆนิดนึงเรียบร้อยนะคะสังเกตเราแช่ไว้อย่างนี้ปิดฝานะคะอย่าให้โดนแสงนะคะ36 ชั่วโมงค่ะนะคะแล้วเราก็จะเอาเขาออกมานะคะก็เป็นอันเสร็จเอาออกมาให้ทำให้เขาแห้งนะคะวิธีการทำให้เขาแห้งเดี๋ยวพอตอนถึงเวลาออกเล็กมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งสิ่งที่ให้สังเกตก็คือว่า
เวลาเราแช่ที่เล็กทำนะคะเวลาเล็กทำแล้วเพื่อให้สะดวกการทำงานน้ำยาชุดแรก24ชั่วโมงเล็กจะเริ่มทำตอนค่ำๆประมาณนี้ค่ะเมื่อวานทำ2 ทุ่มครึ่งวันนี้ประมาณทุ่มกว่าแต่นี้ช้าไปนิดนึงเล็กออกไปข้างนอกกลับมา2 ทุ่มมาถ่ายออกนะคะเพื่อที่2 ทุ่มเนี่ยจะครบ36ชั่วโมงคือพรุ่งนี้24ชั่วโมงคือที่2 ทุ่มใช่ไหมคะเพราะนั้น36ชั่วโมงคือเช้าของวันศุกร์วันนี้วันพุธพฤหัสเช้าวันศุกร์เวลา8 โมงเช้าคือเล็กจะกะเวลาเพื่อที่ว่าเล็กจะสามารถมานะคะถ่ายออกได้นะคะบางทีเวลาเราทำต้องวางแผนนิดนึงไม่อย่างนั้นปรากฏแช่ไปไม่มีเวลามาเอาออกก็อาจจะไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการก็ได้นะคะและเดี๋ยวพอครบ36ชั่วโมงนะคะเรามาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงมาแล้วค่ะนะคะครบ36ชั่วโมงเรามาดูหน้าตาการสีผงที่เล็กไม่เคยใช้นะคะเล็กเจ้าออกแล้วนะคะก่อนมันมองไม่เห็นนี่นะคะเป็นอันเสร็จขั้นตอนนะคะเราทีนี้ก็คือสิ่งที่ต้องทำก็คือเราจะต้องนะคะแช่ทำให้เขาแห้งนะคะเพื่อให้น้ำยาแห้งทั้งหมดต้องเบาๆนิดนึงนะคะตอนที่เขาอยู่ในน้ำยาหรือเพิ่งเสร็จจากกรรมวิธีใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีความแข็งและกรอบนิดนึงไม่ต้องกังวลนะคะเบาๆเพื่อที่ให้เขาดอกไม้ยังอยู่ในทรงที่เราต้องการนะคะหาไม่เจอนะคะเลยเอามาใช้ทิชชู่รองก่อนนะคะเสร็จแล้วเราจะย้ายเขานะคะเราจะทำให้เขาแห้งด้วยการใส่เข้าไปในซิลิก้าทรายต้องเบาๆนิดนึงนะคะตอนนี้เขากรอบอย่างที่เล็กบอกไม่พอต้องไว้ก่อนนะคะต้องเจาะให้ใหญ่นิดนึงเลยต้องถนอมเขาก่อนนิดนึงนะคะตอนนี้เขาจะมีค่อนข้างความกรอบเนี่ยค่ะเห็นไหมคะไม่เป็นไรนะคะเสร็จแล้วเราจะใส่เข้าไปนะคะในนี้เดี๋ยวให้เสด็จน้ำนิดนึงตอนนี้คือเขาเสร็จแล้วนะคะเล็กใช้ถ้วยกระดาษและเจาะไว้ทำเป็นที่รองนะคะคือเล็กใช้มือมันติดอยู่กับถ้วยข้างล่างเล็กต้องใช้มือดันกิ่งเห็นนะหักเลยหักกิ่งหักนิดนึงด้วยความที่เขากรอบไม่เป็นไรนะคะถ้วยไม่พอเดี๋ยวเอาอีกสักถ้วยนึงแป๊บนึงนะคะอันนี้ง่ายนะคะนะคะพอเขาเสด็จน้ำดีจะสังเกตนะคะอันนี้เขาเริ่มแห้งนะคะน้ำยาเริ่มออกเขาจะเริ่มกลับมาเป็นกลีบอย่างเงี้ยคือใสๆอย่างเงี้ยเขายังเปียกนะคะเล็กใจนั่นเข้าไปนะคะให้ทรายนะคะช่วยทำให้เขาแห้งเราไม่จุ่มลงไปในทรายนะคะเนี่ยค่ะประมาณจนเขาแห้งสนิทนะคะเราก็นำออกมาใช้งานได้นะคะอันเป็นอันเสร็จนะคะวิธีทำดอกไม้กรรมวิธีด้วยสูตรของเล็กเองแบบของเล็กเองนะคะแล้วเดี๋ยวพอเขาแห้งสนิทเรามาดูกันค่ะตั้งแต่เช้านะคะที่เราใส่นะคะทรายในทัพเปอร์แวร์ค่ะแห้งเกือบสนิทดีแล้วนะคะเนี่ยค่ะก็จะได้งานสวยๆนะคะก็จะมีอยู่ได้นานนะคะเราทิ้งไว้ให้เขาแห้งสนิทจริงๆนะคะไม่เห็นความใสๆนะคะแล้วย้ายลงไปเก็บในทัพเปอร์แวร์ถ้ายังไม่ได้ใช้งานเล็กแนะนำเก็บในทัพเปอร์แวร์เปล่านะคะอย่าให้โดนลมแล้วก็โดนแสงนะคะเมื่อจะนำไปใช้งานเราค่อยนำออกมาใช้งานได้ค่ะก็ดอกไม้ก็จะอยู่ทนนะคะขอบคุณค่ะ